อันนี้ลงช่องตรงไม้นะคะเพราะว่าข้างๆนี่ปูนหมดเลยวางตรงกลางเลยข้างๆนี่ปูนหมดลงผิดท่อบุบแล้วบ่อนี้ลึกมากน่าจะ2 เมตรกว่าได้